ลงหน้า1ชุดไทย12แล้วพอ14ก็คือลงหน้า1ว่าแต่งตัวโป๊แล้วพอ15ก็คือเอามาเทียบกันว่าไหนบอกจะใส่ชุดไทยแล้วนี่แต่งตัวโป๊แล้วเต้นท่านี้ด้วยเราก็แบบสู้กับมาเลยเนี่ยอยู่ตรง4แยกเนี้ยมาเลยขับมากี่โมงเนี่ยตอนนี้มัน2 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งไหม3 ทุ่มครึ่งเลยดีกว่าไข่อะปลาไข่ขึ้นมาบนเวที What ไม่โดนand welcome to I Can Teach วันนี้นะแขกรับเชิญของเราเนี่ยเขาแบบแซ่บเหมือนพริก10 เม็ดเลยนะคะเขาเป็นตัวแม่แห่งการบุกเบิกวงการ girl group นะคะเขาเป็นหนึ่งในสมาชิก Girly Berry พี่กิฟซ่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้หนูคำรามเป็นเพลงเดี๋ยวก่อนทำไมทำเก่งจังเลยอะเราต้องทำทุกเทปปะเหนื่อยเหลือเกินแปลว่ามีประสบการณ์ไม่ได้มันเหมือนเสียงโดนบีบคอไงอ๋อโอเคอยู่ๆก็บีบคอตัวเองเริ่มเคลิ้มยังไม่ทันถึงไหนเลยนะกลัวเลยแก้ตัวไปก็ไม่ดีอยู่ดีโอเคค่ะเขาบอกว่าอยู่เป็นคนหัวโบราณถ้าสมมติว่าอะไรที่มันไม่ตรงระเบียบแบบแผนหรือแบบศีลธรรมเราก็จะมีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจงั้นหนูขอออกจากรายการเฮ้ยอย่าเพิ่งเราเข้าใจแนวคิดหรือว่าการใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่นะพูดคนรุ่นใหม่ก็ถูกเพราะว่าเราปีนี้ก็เลข4ละ No way จริงโอ้ my god ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะใครดูแล้วรู้จักแล้วก็แบบช่วยคอมเมนต์ด้วยค่ะคือหนูโตมาแล้วแบบว่าหนูจะแต่งตัวแบบนี้สักวันหรือเต้นแบบนี้สักวันอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ได้ทำซึ่งเราก็ทำแล้วเราจะรู้สึกว่านั่นคือการแสดงสมัยเด็กๆอ่ะมันจะอยู่ในยุคที่เป็นยุค Gen Y แบบปลายๆคนยุค Gen Y ตอนเด็กๆอ่ะพ่อแม่ชอบส่งเรียนอะไรเรียนบัลเล่ต์เรียนการ์ดแดนซ์เรียนเปียโนเรียนไวโอลินเรียนกีตาร์เรียนอะไรก็ตามที่เป็นแบบคลาสสิกเรารู้สึกเป็นมิตรกับศิลปะมากเป็นมิตรกับการแสดงออกเวในการสนุกมันเป็นเวแบบคลาสสิกไงทุกอย่างมันต้องเป๊ะเล่นเพลงคลาสสิกคือเล่นตามโน้ตตึงเพราะฉะนั้นโตมามันก็กลายเป็นมันเป๊ะไงเดินเข้าบ้านปุ๊บต้องล้างเท้าเลยห้ามกลับบ้านดึกถ้าจะกลับบ้านดึกก็ต้องโทรบอกพ่อแม่มีคนมาจีบก็ต้องพูดแต่คำว่าเพื่อนพูดคำว่าเพื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเรียนจบพอเรียนจบแล้วเขาได้เป็นอะไรคะหลังจากเรียนจบต้องมีงานทำก่อนถึงจะเป็นแฟนเรียกได้โอเคสมัยนี้ใครเรียนไม่จบแล้วไปเรียกว่าเป็นแฟนอย่างงี้แต่มันก็ make sense นะเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเป็นพี่น้องกันทั้งวงการเลยคนนี้ก็เป็นพี่น้องกับคนนี้พี่น้องคนนี้แต่จูจีกันแบบว่าพอจับมือกันมันมากกว่าพี่น้องนะคะอะไรเงี้ยอะไรที่หัวโบราณอีกสมมุติว่าเรามีแฟนเราก็จะเป็นคนที่แบบไม่มองคนอื่นเลยคนอื่นคือไม่หล่อเลยหรือว่าพี่นิสัยดีหรือพี่แค่นิสัยดีแล้วพวกเราเป็นอะไรกันสมัยใหม่มันไม่ได้แปลว่าต้องดีกว่าเสมอไปนะมันคือความเห็นในแต่ละยุคในแต่ละสมัยไม่เหมือนกันหนูกลับรู้สึกว่าสมัยเนี้ยคนเราอ่ะมองกันว่าเราถูก replaceable ง่ายมากเช่นถ้าเกิดเธอทิ้งฉันปัดแอปวันพรุ่งนี้ฉันก็ได้ใหม่แล้วมันเลยทิ้งกันง่ายอ่ะคือจริงๆด้วยความที่โลกสมัยเนี้ยมันเป็นโซเชียลมีเดียแล้วทุกอย่างมันเร็วมากมันก็เลยลืมเรื่องของความอดทนไปทุกอย่างถ้าเราอยากรู้เช่นผ้าอนามัยของติช่าก็เสิร์ชถ้วยค่ะถ้วยอนามัยของติช่าเป็นยังไงเราเสิร์ชเรารู้เลยถูกไหมคือไอ้ความเร็วเนี้ยมันเป็นการปลูกฝังนิสัยที่เราจะอดทนไม่ได้หนูเห็นด้วยคนมักจะติดภาพว่าคนหัวโบราณคือแต่งตัวโบราณแต่งตัวเรียบร้อยแต่เป็นคนหัวโบราณที่แต่งตัวเซ็กซี่มากต้องย้อนไปตอนอัลบั้มแรกเนาะแต่งตัวเป็นญี่ปุ่นเลยร้องเพลงแบบเด็กๆเลยแบบเฮ้ยแฟรงเกนสไตล์ไม่เต้นไม่รักนะเงียบกริบเลยรายได้ทั้งอัลบั้มนะคะทุกคน 50,000 บาทเราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะทำอะไรที่มันเป็นตัวเราหรือเป็นสิ่งที่เราชอบสมัยก่อนเราก็จะชอบโดโจรู้จักปะเนี่ยเกิดไม่ทันว่ะโดโจซิตี้เบเกอรี่มิวสิกรู้จักคอมเมนต์นะถ้าเกิดเลิฟอีสรู้จักปะค่ายเลิฟอีสลิปตาเมื่อก่อนลิปตารู้จักวงแล้วลิปตาเนี่ยเมื่อก่อนอยู่เบเกอรี่แล้วเขาก็มาเป็นเลิฟอีสเมื่อก่อนเบเกอรี่มิวสิกเนี่ยเขาจะมีแมกกาซีนอยู่เล่มหนึ่งที่เป็นแมกกาซีนที่แบบทุกคนในโรงเรียนจะต้องเดินไปที่แผงเราซื้อชื่อว่า Catch K-A-T-C-H Catch ใช่โอเคที่รู้จักที่จำได้แต่ก่อนชอบแมกกาซีนมากเราอ่ะเป็นคนชอบเดินสยามเพราะเราต้องไปเรียนพิเศษแล้วเราไปเดินตรงนั้นแล้วก็มีคนในหนังสือ Catch ถ่ายรูปแล้วก็ไปใส่ตรงหน้าหลังสุด
หน้าหลังสุดเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าดูแบบเด็กแบบฮิปเด็กน่ารักที่เดินอยู่ในสยามเคยอ่านหนังสือเล่มเนี้ยแล้วคิดว่าวันหนึ่งอ่ะฉันอยากลงหน้าหลังบ้างจังเลยอ่ะมันดูเจ๋งวันที่ออกก็คือรีบไปซื้อเลยไอ้หนังสือเล่มเนี้ยมันเป็นหนังสือที่แบบจุดประกายให้เราอ่ะกลายเป็นแบบอัลบั้มที่2คิดว่าถ้าอัลบั้มเนี้ยออกไปแล้วมันไม่เวิร์กก็แยกย้ายแล้วปรากฏว่ามันดังมากค่ะคุณแม่ ดังสุดๆเลยค่ะ ดังมาก เต้นทุกวันนี้ติดหูไปเลยจำได้ไหมว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์สมมติว่าในเน็ตก่อนมันคืออะไรที่หนักที่สุดหรือว่าในสื่อก็คือคำว่าเยอะมาก ไม่อยากจะเชื่อว่านอกจากหนูในวงการก็มีคนเจอคำว่าก่อนหนูไปแล้ว ดัจจอะไรอย่างเงี้ย โอ้หนูก็เจอ แต่ว่ามันก็จะมีคำที่แบบเหมือนกับแต่งเรื่องขึ้นมาด่าอะไรเงี้ยไปทำแท้งอะไรเงี้ยทางค่ายเนี่ยก็เรียกเราคุยเขาดันให้เกิด2อย่างก็คือ1เราโดนเรียกคุยว่าเราจะรับมือกับสิ่งนี้ยังไงกับ2ก็คือเหมือนทางการเนาะกระทรวงวัฒนธรรมเขาก็จะรู้สึกว่าเขาต้องมาจัดการกับสิ่งนี้ What จริงคือสมัยก่อนเนี่ยก็คืออันนี้อาจจะไปตูชื่อเนาะคือก็จะมีคุณระเบียบตอนนี้เขาเป็นสวนะคือไม่ใช่สูงวัยนะคะคือสมาชิกวุฒิสภาคือท่านเป็นสวจริงๆออกมาแล้วก็พูดว่าทำแบบนี้ไม่ถูกหรือว่าแรงจำไม่ได้แล้วเนาะว่าหนูอ่ะกับวงเนี้ยเป็นวงที่ทำให้เกิดอินสปิเรชันของคนที่อยากเป็นเมียน้อยตอนนั้นเราก็ต้องรับมือกับสิ่งนี้วิธีการก็คือเราอะไปงานบำเพ็ญประโยชน์อะโอเคเยอะมากอ๋อคือเกอร์รี่เบอร์รี่เยอะมากเป็นอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีประโยชน์ด้วย ใช่ ถึงจะไปลุ้มล้างอิมเมจในสมัยนั้นนั่นคือการดีลนะคือบอกว่าสมัยนั้นคือการดีลคือเมื่อดาราคนนี้ดูไปในสังคมไปทำบุญไปทำสิ่งดีๆ TSPCA เป็นทูตหมาแมวในการผลักดันกฎหมายคุ้มครองหมาแมวซึ่งได้ผลแล้วเกอร์ลี่เบอร์รี่เป็นพรีเซนเตอร์อันนั้นคือ1 2ทำลายเทปผีซีดีเถื่อนต้องไปทำประโยชน์ซีดีรู้จักซีดีใช่ไหมรู้จักค่ะรู้จักค่ะแหมเขาก็จะเอาไปกองอยู่แบบลานกว้างๆเป็นภูเขาเลยสูงมากประมาณ 3-4 เมตรแล้วไปถ่ายรูปแล้วก็ลดบทเหมือนลดบทถนนน่ะเอามาบทซีดีแล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งพีคมากวันนั้นน่ะเป็นวันสงกรานต์แล้วเขาก็มีโครงการรณรงค์ใส่ผ้าไทยชุดไทยเรา4 คนก็ใส่ชุดไทยลงหน้า1หนังสือพิมพ์รู้จักหนังสือพิมพ์ปะรู้จักก่อนสงกรานต์วันหนึ่งเราลงว่าทุกคนใส่ชุดไทยกันนะสงกรานต์นี้เกอร์ลี่ยังใส่วันที่13เนี่ยเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่ตรอกข้าวสารก็แต่งตัวปกติเกอร์ลี่อีกวันหนึ่งก็ลงข่าวลงหน้า1ชุดไทย12แล้วพอ14ก็คือลงหน้า1ว่าแต่งตัวโป๊แล้วพอ15ก็คือเอามาเทียบกันว่าไหนบอกจะใส่ชุดไทยแล้วนี่แต่งตัวโป๊แล้วเต้นท่านี้ด้วยเสียใจจนถึงวันนี้แล้วหลังจากนั้นก็คือคุณละท่านก็ออกมาด่าอีกเราไม่พูดอะไรเลยนะถ้าเป็นสมัยนี้คือเถียงไหมเถียงเราเงียบๆเลยนะก็รับฟังเราพร้อมแก้ไขค่ะได้ข่าวว่าไม่ใช่แค่พี่คนเดียวที่หัวโบราณใช่ในกรุ๊ปทั้งกรุ๊ปใครหัวโบราณยังไงบ้างคะกิฟซี่เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวแล้วเขาก็จะรู้สึกรับไม่ได้ถ้าสมมติว่าเขาสมมติว่าเขามีแฟนเจ้าชู้ถ้าแฟนเขาไปยุ่งกับใครเขาก็รับไม่ได้อยู่แล้วถูกป่ะหรือแม้กระทั่งคุยก็รับไม่ได้ถูกป่ะแต่ถ้าสมมติว่าชนะคนคุยไม่ได้เลย situationship น่ากลัวมากสมมติว่าเขารู้จักกับแฟนติช่าเป็นคนเจ้าชู้หรือแฟนเป็นคนเจ้าชู้คนใดคนหนึ่งเขาก็จะรู้สึกว่าอันนี้เขาไม่โอเคเบลกับแนนนี่เขาก็จะหัวสมัยใหม่ขึ้นมานิดนึงคือถ้าสมมติว่าเขาคุยกับใครแล้วไม่เวิร์คคือเขาตัดเลยหนูคิดว่าน่าเฮลตี้เหมือนกัน Fun fact Green flag หรือ Red flag คืออะไรเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยิน2คำนี้ตามเทรนด์ต่างๆหรือคลิปสั้นต่างๆกันทั้ง Green flag และ Red flag ต่างเป็นส่วนหนึ่งของ relationship flag ซึ่งเป็นการใช้สีของธงเพื่อเปรียบเทียบลักษณะความรักและความสัมพันธ์ว่าอันตรายหรือปลอดภัยแค่ไหนในมุมแสลงก็จะเป็นการบอกว่าคนนี้สมควรที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้โดยที่ Green flag มีความหมายว่าความสัมพันธ์นี้ปลอดภัยถูกใจสมควรไปต่อเช่นเขาคนนั้นให้เกียรติเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง Green flag มากเวอร์ส่วน Red flag ก็หมายถึงอันตรายมากท็อกซิกสุดๆไม่ถูกใจควรพอแค่นี้โดยด่วนเช่นเขาคนนั้นอาจจะให้เกียรติเราแต่ลับหลังกับผู้เสียหาย Red flag แดงแป๊ดมาเลยจริงๆแล้วยังมีธงสีอื่นอีกอย่าง Orange flag หรือ Yellow flag แต่ที่นิยมใช้กันก็มีแค่2สีนี้ละค่ะเซ็กสำคัญไหมเราสามารถอยู่ในความสัมพันธ์แบบชู้สาวและไม่มีเซ็กพี่ว่ามันเวิร์กไหมพี่ก็มองว่ามันก็คงจะยากเนาะสำหรับคนสมัยนี้แต่ด้วยความที่พี่แบบเป็นโสดมานานแล้วว่าพี่เป็นโสดมาแบบ4 ปีแล้วอะพี่เฉยๆกับเรื่องนี้ในยุคนี้อยู่ได้ถ้ายุคก่อนเราจะเป็นแบบแนวความคิดแบบเรียนจบปุ๊บหางานทำมีงานทำแต่งงานเท่านี้แล้วฉันก็จะต้องมีลูกเราผ่านความสัมพันธ์มารู้จักคนเห็นคนในความสัมพันธ์อื่นๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบถ้าสมมติว่ามันมีไม่ดีอ่ะไม่มีก็คงจะดีกว่ามีคน question เกี่ยวกับการที่ณตอนนี้เราไม่ได้มีแฟนเมื่อไหร่จะมีแฟนวะ
คุยกับใครอยู่ปะเนี่ย ซึ่งคำถามนี้มาจากกลการที่เขาคิดว่าคนเราไม่สามารถ complete ได้ถ้าเกิดไม่มีแฟน ใช่ ถ้าคุณสร้างครอบครัวไม่ได้แปลว่าคุณทำอย่างอื่นไม่ได้ พอโลกมันเปลี่ยนผ่านมาแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าสมัยนี้คือเขาดูกันที่อย่างอื่น เพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยมันเลยเป็นเรื่องรองสุดท้ายถึงเราจะมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัวใช่ไหมคะการพึ่งพาตัวเองก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในยามที่เราป่วยอ่ะท้ายที่สุดถ้าเรามีคนที่เรารักคือสามีหรือลูกของเราอ่ะเราก็ไม่ได้อยากจะให้เขาต้องมาดูแลเราที่ป่วยปะเรากลับยิ่งทุกข์กว่าเดิมอีก make money แล้วก็ล็อกไว้เลยค่ะว่ามีประกันกี่กรมธรรม์ทำแผนการเงินให้ดีๆ แล้วก็วางแผนเลยว่าคุณจะไปอยู่บ้านไหน งั้นอย่างนี้วัน หรือคุณจะสร้างบ้าน วันsingle woman ให้แบบอยู่แบบผู้หญิงยุคใหม่แบบแข็งแรงอ่ะพี่ลองพูดดิอ่ะอย่างแรกมีอะไร ข้อ บ้าง ที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง คุณต้องรักตัวเองมากๆการรักตัวเองคือคุณต้องบังคับตัวเอง ห้ามตามใจตัวเองเด็ดขาดนะคะ ตามใจปากตามใจอารมณ์ ตามใจสภาพที่แบบฉันอ้วนก็ฉันก็อ้วนไปก็ได้ครองตัวเป็นโสดอย่างมีความสุขคือ1คุณต้องสุขภาพดี2คุณต้องขยันแล้วทำมาหากิน3คือคุณต้องมีเป้าหมายในการที่ทำให้ตัวเองรวยค่ะ4เนี่ยคือคุณต้องวางแผนชีวิตเลย50 60เนี่ยคุณจะมีแบบแผนยังไงการเงินคุณบริหารยังไงคือคุณต้องวางไว้เลยแล้ว5ก็คือ enjoy life ถ้าเกิดเรามีความต้องการทางเพศเราทำยังไงล่ะงั้น ไม่มี โอเคจบค่ะ มันจะมีหลายคนที่บอกว่าฉันอยากจะ independent นะแต่ว่าความมันนำชีวิตอะพี่ฉันอยากจะ strong นะแต่พอมากมาเธอวันนี้เราว่างนะใจมันเต้นไม่ถึงเขาแล้วอะ มันคือฮอร์โมนค่ะ โอเค วันเนี้ยเราอายุ40ละได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่นั้นแล้วถ้ามีไปแล้วมันทำให้เราลบมากกว่าบวกเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะทุกคน average มันจะอยู่ที่80ก็คือเหลืออีก40ปีและ40ปีก่อนนะเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้างวะ ครึ่งชีวิตไปแล้ว มันไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งแบบว่า เขาไม่โทรมาเขาไม่รับสายฉันอยากไปหาเขาจังเลยมันไม่ได้มีเวลาอย่างนั้นแหละ เชื่อเรื่อง destiny ใช่ แค่ไหนเธอดูดวงหรือเป็น destiny ยังไงคะพี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนชอบดูนะคนนี้ใช่คู่ป่ะเมื่อไหร่จะเจอ เมื่อไหร่จะได้แต่งเมื่อไหร่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นแล้วแต่เชื่อว่าถ้าบนโลกใบนี้มันมีคนที่เป็นอีกครึ่งหนึ่งของเราจริงๆถ้ามันเป็นจังหวะที่ถูกต้องมันเป็นเวลาที่ต้องได้เจอเดินออกไปแค่เนี้ยก็ต้องได้เจอแล้วอะไรที่มันจะเป็นของเราเราไม่อยากได้สุดท้ายมันก็ตกมาอยู่ที่ตักของเราอะไรที่ไม่ใช่ของเราเราคว้าเอื้อมมือคว้าสุดมือคว้ายังไงมันก็ต้องหลุดไปเคยได้ยินปะแต่มันจะมีสิ่งที่ถ้าเราเอมไว้แล้วว่าเนี่ยเราอยากที่จะเป็นเราอยากที่จะได้แล้วเราทำสิ่งต่างๆประกอบกันในตอนเนี้ยวันเนี้ยเลยเพื่อที่จะไปถึงนั้นได้ไหมได้ นี่พี่ manifest ใช่ไหมคะ การตั้งเป้าหมายเราเห็นว่าเราจะต้องไปตรงนั้นแล้วเราจะทำยังไงให้แวดล้อมตรงเนี้ยพาเราไปสู่ตรงนั้นได้ ก็คือการรักตัวเองแหละค่ะ มีอะไรที่พี่ได้มีเป้าหมายแล้วที่ไปถึงในแบบ5 ปีที่ผ่านมาไหมคะ มีแปลกมากช่วงโควิดค่ะทุกคนไปอยู่ที่ภูเก็ตไม่รู้จะทำอะไรเว้ยอยู่ที่ภูเก็ตนอนมองเพดานอย่างเงี้ยเตียงอย่างเงี้ยเลยตื่นมาตึ้งเพดานแล้วก็แบบตอนเช้าตื่นไปไหว้พระตื่นมาตึ้งเพดานตื่นเช้าไปไหว้พระขอให้เราเป็นคนที่แบบเข้มแข็งรู้ว่าชีวิตฉันจะไปทางไหน ถ้ามีแฟนในอนาคตเขาต้องนับถือศาสนาพุทธ why เพราะเราเป็นคนที่ชอบทำประโยชน์ในศาสนาด้วยไงในวันที่เราทุกข์ธรรมะสอนใจเราแล้วธรรมะก็สอนให้เราเป็นคนแบบนี้จนถึงทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่ามันดีนะเราจะไม่ไปสอนคนอื่นแต่เราจะทำในสิ่งที่คิดว่าคนที่ไปหรือคนที่เห็นหรือคนที่ได้ยินได้ฟังหรืออะไรก็ตามเขาสามารถสอนเขาเองได้เพราะการที่เราฟังจากคนอื่นมันได้แค่ครึ่งหูนะแต่ถ้าเราสามารถที่จะบอกตัวเองได้แม้คำพูดนั้นจะเป็นเสียงกระซิบแต่ว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะถ้าสมมติว่าเราเจอคนเลทเซว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนศาสนาพุทธหรืออะไรก็ตามแต่ว่าถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนที่มีใจเหมือนกับเรามันก็ไปกันได้แต่ถ้าเขาไม่มีใจเหมือนกับเราก็เลยเอาคำว่าศาสนาเนี่ยมาเป็นกำแพงนิดนึงถ้าเธอไม่ใช่ศาสนานี้ฉันก็อาจจะแบบไม่โอเคนะคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันอะไรวะเขาก็ถอยไปแล้วไงมันคือการฟิลเตอร์โดน sexual harassment ที่หนักที่สุดไม่เชิงของมีเดียล่ะเคยโดนชีวิตจริงไหมเคยเวลาถ่ายรูปกับคนไม่รู้จักปกติเขาก็จะยืนติดกันอย่างนี้แต่ว่าที่เคยโดนก็คือแบบโอบเอวก็คือไม่โอเคแล้วใช่ป่ะแล้วก็แบบเอามือลูดลงไปถึงก้นเราเลยแล้วทำยังไงได้บ้างในฐานะศิลปินคือโวยได้ไหมวีนได้ไหมทำอะไรได้บ้างโวยอะไรท่านละก็ว่า
เรายังขอบคุณเขาเลยก็ทำได้แค่เราก็ต้องโปรเทคตัวเองแล้วก็จะมีพวกสมัยก่อนเขาจะมีโปรแกรมแชทเนาะ ICQ อะไรเงี้ย MSN รู้จัก MSN รู้จัก ก็จะมีคนอยู่ดีใครไม่รู้แอดมาคุยแบบฮาราสุดๆอะรูตรงนี้น้ำตรงนั้นเราก็แบบสู้กลับมาเลยเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกเนี้ยมาเลยขับมากี่โมงเนี่ยตอนนี้มัน2 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งไหม3 ทุ่มครึ่งเลยดีกว่าอะไรเงี้ยกิฟซี่เขาจะแบบมีเบอร์หนึ่งที่แบบคนรู้กันหมดเลยอยู่ดีคนก็รู้กันหมดเลยแล้วโทรมาอย่างเงี้ยสวัสดีครับโทรมาเกือบทุกวันโทรหากิฟซี่แล้วไอ้กิฟมันจะเปิดสปีกเกอร์ให้ฟังประเด็นคือมันชอบรับด้วยค่ะรับสายทำไมก่อนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องของแบบว่าบนเวทีนั่นนี่นู่นโอ้ยเยอะไข่อะปลาไข่ขึ้นมาบนเวที What? แต่สมัยก่อนเวทีมันไม่ได้เล็กเหมือนเวทีในคลับแบบทุกวันนี้ไงมันเป็นเวทีกว้างก็แบบไม่โดน โอเคพี่ยิง positive เนาะเป็นหนูดูแบบว่าใครโยนใครมา ล่าสุดกิฟซี่เขาโดนคือวันดีคืนดีเว้ยเราก็ถ่ายสตอรี่แล้วก็แบบเฮ้ยทำอย่างนี้มันไม่ถูกนี่คือในสตอรี่นะเหมือนคนไร้บ้านที่อยู่บนถนนเส้นหนึ่งที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะทำหน้าแบบเยาะเย้ยไล่กิฟยิ่งโมโหก็คือวิ่งไล่เขาแล้วก็แบบตะโกนคนแถวเนื่องจากว่าเขาอะมาแตะอ่างคือด้วยความที่เขาเป็นอาจจะแบบไม่เต็มร้อยเขาก็มาแตะอ่างกิฟซี่ก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็วิ่งไปแตะอ่างน้องคนหนึ่งที่ใส่ชุดนักเรียนแตะอ่างตัวกิฟซี่เองเนี่ยเขาไม่เท่าไหร่แต่ไปแตะอ่างน้องนักเรียนเนี่ยคือมันรับไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีทางสู้แล้วเขาร้องไห้มันจะรับไม่ได้เพราะมันสู้ไงมันก็เลยวิ่งไล่เขาวิ่งไล่ตะโกนจนในที่สุดอะก็คือมีตำรวจมาจับไปพี่มีคำแนะนำอะไรให้กับสิ่งของเซลฟ์เลิฟไหมคะทุกคนน่ะมันมีความรักตัวเองอยู่ในตัวเองนั่นแหละเพียงแต่ว่ารักแบบไหนรักถูกต้องหรือเปล่าบังคับตัวเองเยอะๆต้องสอนตัวเองเยอะๆถ้าสมมุติว่าฉันเป็นคนแบบนี้แล้วมันท็อกซิกกับตัวฉันเองฉันไม่เป็นดีกว่าและการไม่เป็นมันง่ายแบบอย่างนี้เลยนะแต่ไอ้อย่างเงี้ยพอเราปุ๊บอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบเหมือนพลิกมือนะมันจะแบบค่อยๆพลิกแล้วเราก็แทบจะไม่รู้สึกเลยมันมาครึ่งทางแล้วพอแบบโอ้นานมากเลยอะเปลี่ยนตัวเองมันนานมากเลยแทบจะไม่รู้สึกสุดท้ายเราก็เปลี่ยนได้ในโลกปัจจุบันนี้ที่แบบทุกอย่างมันแบบเร็วมากแล้วก็แบบมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบเยอะมากๆเราจะมีการบริหารจัดการกับตัวเองก็คือเราต้องเป็นคนที่เข้มแข็งเราสามารถที่จะแบบมีได้จากข้างในแล้วการแสดงของเราจะเป็นอ่อนโยนหรือจะเป็นแบบเฮฮาหัวเราะเสียงดังเป็นได้หมดแต่ข้างในเรามันคือแบบเหมือนฐานที่มันแน่นก็อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนั้นนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่อิฟซ่างั้นก่อนจากกันไปนะคะให้ฝากผลงานหรือฝากช่องทางการติดตามหรืออะไรอยากจะฝากได้เลยจ้ะฝากช่องทางการติดตามนะคะโซเชียลมีเดียก็เป็นกิฟซ่าปิยานะคะก็จะมี IG TikTok นะคะ Facebook ก็จะเป็นกิฟปิยาค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะและใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe แล้วก็ที่สำคัญคอมเมนต์กันด้วยเนาะว่ามีหลาย mindset หลายๆอย่างที่อาจจะมาแชร์กันได้ในทางที่สุภาพแล้วก็ไนซ์นะคะอาจจะกันเอพิโซดหน้าค่ะบ๊ายบายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence จบแล้วเหรอยังตกใจยังเขาเป็นแฟนคลับรายการถึงกันไม่ใช่กราบขอบคุณท่านมากนะคะที่ตอนนั้นเนี่ยท่านแบบมีคอนเซิร์นเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมหรือเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีที่มันถูกต้องของเด็กรุ่นใหม่ในสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้โดนเตือนเราก็อาจจะไม่ได้ฉุกคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราโดนเตือนเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ฉุกคิดแล้วมันเป็นสิ่งที่พอพูดออกมาในสื่อแล้วทำให้เด็กๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในกรอบอยู่ในประเพณีศีลธรรมมากขึ้นณเวลานั้นก็ขอบคุณมากค่ะคนลุกป่ะศิลปินยุคเก่าจริงๆเลย5 4 3 2
สำหรับใครที่มาดูรายการนี้อยู่นะคะ หรือว่าท่านเองนะคะ ก็อยากจะขอบคุณมากเลยนะคะ ที่สละเวลามารับชมรายการ แล้วก็ขอน้อมรับทุกคำติชมเลยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขให้มันดีขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ เด้งเด้งอย่างนี้เด้ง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 เดี๋ยวเด้งเด้งอยู่ข้างหน้าสันไว้ แล้วกินเดือน10 ปีที่แล้วมันไม่แรงได้ยังไง